ทำยังไงให้ผิวของคุณเปิดรับทุกการบำรุงให้มากยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องเปลี่ยนครีมที่ใช้อยู่ลองแทนผิวด้วยฟองน้ำเห็นไหมคะข้างที่ชุ่มชื่นกว่าจะซึมซับการบำรุงได้ดีกว่าแค่เพิ่มไฮยาคอลลาเจนเซรั่มแล้วไวท์เพอร์เฟกต์เซรั่มเป็นขั้นตอนแรกหลังการทำความสะอาดผิวป้องกันการเกิดปัญหาริ้วรอยสิวฝ้าจุดด่างดำช่วยให้ผิวคุณแลดูกระจ่างใสอ่อนกว่าวัย